ดาวศุกร์ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะที่ได้ชื่อว่าเป็นคู่แฝดของโลกด้วยขนาดที่ใกล้เคียงกันคือเส้นผ่านศูนย์กลาง 12,104 กิโลเมตรน้อยกว่าโลกเพียงแค่ประมาณ650 กิโลเมตรแถมในบางช่วงยังโคจรเข้าใกล้โลกและสุกสกาวมากกว่าดวงดาวอื่นๆแต่ดูเหมือนว่าเราจะยังไม่ค่อยรู้จักดาวศุกร์กันเท่าไหร่นักมากันครับอับดุลไททูบจะพาไปรู้จักดาวคู่แฝดของโลกพร้อมกับปริศนาที่รอคอยให้นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์เข้าไปค้นหาและสำรวจเพิ่มเติมในอนาคตแม้ดาวพุธจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าถัดต่อมาจึงค่อยเป็นดาวศุกร์และโลกตามลำดับแต่ดาวศุกร์กลับเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเราอุณหภูมิพื้นผิวบนดาวศุกร์นั้นสูงถึง475องศาเซลเซียสซึ่งร้อนพอที่จะหลอมตะกั่วได้ความร้อนสุดขีดนี้เกิดจากชั้นบรรยากาศที่หนาทึบของดาวศุกร์เองซึ่งประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหลักคล้ายกับก๊าซเรือนกระจกที่กักเก็บความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพปรากฏการณ์เรือนกระจกที่รุนแรงบนดาวศุกร์ทำให้พื้นผิวมีสภาพแวดล้อมที่เหมือนเตาหลอมยานอวกาศโดยทั่วไปและมนุษย์ไม่สามารถลงไปสำรวจหรืออาศัยบนพื้นผิวของดาวศุกร์ได้ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเอง1รอบใช้เวลาถึง243วันบนโลกและหมุนย้อนกลับในทิศทางที่ตรงข้ามกับดาวเคราะห์ส่วนใหญ่โดยเปรียบเทียบให้เห็นภาพคือที่ดาวศุกร์ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกและตกทางทิศตะวันออกปริศนาของการหมุนย้อนกลับนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันในแวดวงดาราศาสตร์สันนิษฐานกันว่าอาจเกิดจากการพุ่งชนครั้งใหญ่ของวัตถุลึกลับในอวกาศเมื่อหลายพันล้านปีก่อนจึงส่งผลให้เกิดเป็นการหมุนรอบตัวที่มีลักษณะเฉพาะตัวไม่เหมือนใครช่วงเวลากลางวันของดาวศุกร์จะยาวประมาณ58วันของโลกและกลางคืนอีก58วันนั่นจึงต้องรอประมาณ 116.75 วันพระอาทิตย์จึงจะขึ้นอีกครั้งและผลจากการโคจรรอบดวงอาทิตย์จึงทำให้ดาวศุกร์มีข้างขึ้นข้างแรมคล้ายกับดวงจันทร์ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ตั้งที่สัมพันธ์กับโลกและดวงอาทิตย์โดยสามารถสังเกตเห็นได้ผ่านกล้องโทรทัศน์ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในความรู้ที่เกี่ยวกับระบบสุริยะที่กาลิเลโอนักคิดชื่อดังค้นพบตั้งแต่ศตวรรษที่17นอกจากนี้ลมในชั้นบรรยากาศด้านบนของดาวศุกร์ยังพัดเร็วมากถึง360กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือใช้เวลาเพียงแค่4วันบนโลกบรรยากาศก็จะหมุนรอบดาวศุกร์นั่นหมายความว่าบรรยากาศหมุนเร็วกว่าพื้นผิวดาวเคราะห์ถึง60เท่าตัวเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าซูเปอร์โรเทชันซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นกับดาวพฤหัสและดาวเสาร์ด้วยเช่นกันดาวศุกร์มีภูเขาไฟมากกว่า 1,600 แห่งทำให้เป็นดาวเคราะห์ที่มีภูเขาไฟมากที่สุดในระบบสุริยะภูเขาไฟหลายแห่งดับแล้วแต่มีหลักฐานชี้ให้เห็นว่าบางแห่งอาจยังคงมีพลังงานอยู่ถึงปัจจุบันพื้นผิวของดาวศุกร์ยังเต็มไปด้วยที่ราบลาวาขนาดใหญ่มีลักษณะทางธรณีวิทยาเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นใหม่ซึ่งบ่งชี้ว่าได้เคยเกิดภูเขาไฟระเบิดเป็นจำนวนมากอย่างมีนัยสำคัญข้อมูลจากภารกิจ Magellan ของ NASA หรือองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐช่วยยืนยันข้อเท็จจริงนี้ได้เป็นอย่างดีโดย NASA ได้ส่งยานอวกาศไปโคจรรอบดาวศุกร์เพื่อถ่ายภาพและทำแผนที่บนพื้นผิวเมื่อปี 1989 พบว่ามีทั้งภูเขาไฟและหลุมอุกกาบาตที่สำคัญปล่องภูเขาไฟบางจุดเกิดจากการเปลี่ยนรูปทรงให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและเกิดลาวาไหลไปทางลาดกระบวนการนี้กินเวลาประมาณ8เดือนและเป็นสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อกว่า30ปีก่อนทำให้ยืนยันได้ว่าภูเขาไฟบนดาวศุกร์ยังมีโอกาสที่จะปะทุขึ้นมาได้อีกมนุษย์พยายามที่จะหาดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตจะย้ายไปอยู่อาศัยได้นอกจากโลกและเชื่อกันว่าดาวศุกร์น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่น่าเสียดายที่สภาวะดาวศุกร์ที่มีความคล้ายคลึงกับโลกและเหมาะกับสิ่งมีชีวิตนั้นไม่ใช่ดาวศุกร์ในปัจจุบันแต่เกิดขึ้นมานานมากแล้วโดยทีมวิจัยจาก NASA พบว่าเมื่อ 4,200 ล้านปีก่อนมีความเป็นไปได้ที่ดาวศุกร์จะเคยมีมหาสมุทรมีน้ำในสถานะของเหลวบนพื้นผิวและมีสภาพอากาศที่อบอุ่นพอเหมาะกับสิ่งมีชีวิตสิ่งนี้คงอยู่มานานถึงกว่า 3,000 ล้านปีจนกระทั่งเมื่อราว700 ล้านปีก่อนดวงอาทิตย์ร้อนขึ้นและปรากฏการณ์เรือนกระจกของดาวศุกร์ทวีความรุนแรงขึ้นน้ำบนดาวเคราะห์จึงค่อยๆระเหยไปและพื้นผิวของดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงขึ้นจนกลายเป็นที่ที่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้
สำหรับชาวโลกอย่างเราดาวศุกร์มักได้รับการขนานนามว่าดาวประกายพฤกษ์หรือดาวประจำเมืองเพราะเป็นสิ่งที่สว่างที่สุดในท้องฟ้ารองจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ในยามค่ำคืนความสว่างของดาวศุกร์เกิดจากการสะท้อนแสงของเมฆในระดับสูงคือสามารถสะท้อนแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบได้ถึงประมาณ 75%จึงทำให้ดาวศุกร์สว่างมากจนอาจเกิดเป็นเงาบนโลกได้ภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสมความงามอันเป็นเอกลักษณ์ของดาวศุกร์ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในวัฒนธรรมของชาติต่างๆและเกิดเป็นตำนานของมนุษย์มานานหลายพันปีโดยเฉพาะชื่อของวีนัสที่มาจากเทพีแห่งความรักของชาวโรมันดาวศุกร์ยังต่างจากดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ในระบบสุริยะตรงที่ไม่มีดวงจันทร์บริวารหรือวงแหวนตามธรรมชาติเหมือนกับโลกหรือดาวเสาร์เท่าที่เรารวบรวมข้อมูลจนถึงปัจจุบันมีภารกิจสำรวจดาวศุกร์ที่เตรียมการมานานและใกล้จะออกเดินทางรวมอย่างน้อย3ภารกิจด้วยกันซึ่งทั้งหมดจะไม่มีมนุษย์เดินทางไปด้วยแต่จะส่งข้อมูลกลับมายังโลก Venus Life Finder ภารกิจสำรวจดาวศุกร์โดย MIT สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ร่วมมือกับบริษัท Rocket Lab สำรวจชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ที่ระดับความสูงประมาณ 45-60 กิโลเมตรจากพื้นผิวซึ่งมีอุณหภูมิและความดันที่เหมาะสมเพื่อค้นหาโมเลกุลของสารอินทรีย์ที่จำเป็นกับการดำรงชีวิตเพื่อพยายามหาคำตอบว่าดาวศุกร์มีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอยู่หรือไม่เป็นภารกิจที่มีต้นทุนเพียงแค่$10 ล้านจะใช้เวลาเดินทางจากโลก5 เดือนจึงจะถึงดาวศุกร์ส่วน Veritas เป็นโครงการของ NASA ที่มีเป้าหมายสำคัญในการทำแผนที่พื้นผิวของดาวศุกร์ให้เป็นแบบ3มิติถ่ายภาพความละเอียดสูงต่อยอดจากโครงการ Magellan เมื่อกว่า30 ปีก่อนโดยยานสำรวจของ Veritas จะใช้เรดาร์สำรวจสนามโน้มถ่วงและดูองค์ประกอบต่างๆที่รวมถึงภูเขาไฟจำนวนมากบนดาวศุกร์ทั้งหมดนี้เพื่อประโยชน์ทางด้านธรณีวิทยาที่อาจช่วยให้เข้าใจความเป็นมาว่าเพราะเหตุใดดาวศุกร์จึงมีวิวัฒนาการไปในทางที่แตกต่างจากโลกของเราทั้งที่อยู่ใกล้กันและมีขนาดใกล้เคียงกันสำหรับดาวินชี Plus จะมีภารกิจที่เจาะลึกกว่าทุกภารกิจที่เคยเป็นมาคือจะลงไปในชั้นบรรยากาศลงไปบนพื้นผิวของดาวศุกร์ซึ่งถือเป็นงานที่ยากเพราะความกดอากาศบนดาวศุกร์สูงกว่าโลกประมาณ92เท่าความรู้สึกเหมือนกับลงไปอยู่ใต้น้ำ914เมตรในโลกของเราแรงดันมหาศาลนี้มักจะบดขยี้วัตถุต่างๆรวมถึงยานอวกาศได้ดังนั้นภารกิจการลงจอดที่นั่นจึงต้องใช้อุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กและแข็งแกร่งเหมือนกับรถถังหุ้มเกราะภารกิจดาวินชี Plus จะลงจอดบริเวณที่เรียกว่าอัลฟาเรจิโอที่มีภูมิประเทศครุขระมีสันเขาและร่องเขาซับซ้อนและจึงใช้อุปกรณ์ตรวจวิเคราะห์องค์ประกอบของธาตุและแก๊สตลอดจนองค์ประกอบทางเคมีพร้อมกับกล้องความละเอียดสูงส่งข้อมูลกลับมายังโลกได้แบบเรียลไทม์ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับการศึกษาดาวศุกร์ในระยะยาวเพื่อนำไปสู่การไขปริศนาว่าทำไมดาวศุกร์จึงกลายเป็นดาวที่ร้อนที่สุดแทนที่จะเป็นดาวที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้สำหรับคนที่ต้องตื่นเช้าทำงานหนักเจอกับความกดดันจนร่างกายเริ่มล้าผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับนี่เลย Dip CBD ตัวช่วยที่ทำให้การนอนของผมดีขึ้นมากเขาช่วยทั้งเรื่องของความผ่อนคลายลดปวดเมื่อยและทำให้หลับลึกจริงๆครับบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ต้องพกติดกระเป๋าในช่วงนี้เลยใครอยากสนับสนุนผมลองสั่งไปใช้ดูครับสั่งง่ายๆแค่แอดไลน์สแกน QR Code นี้หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ